ดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้จะชวนมาถักโครเชต์กระเป๋าใส่มือถือแบบห้อยคอลายตะข่ายนะคะใบนี้ถักด้วยวิธีที่ง่ายๆมือใหม่ก็ฝึกถักได้ใช้เวลาในการถักไม่นานเลยนะคะกระเป๋าใบนี้ไซส์ขนาด9 คูณ 16 เซนติเมตรนะคะอุปกรณ์วันนี้จะใช้ไหมพรมคัตตอนขนาด4 พลายถักกับเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์ 5 ค่ะเรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะเริ่มต้นให้เราทำปมสำหรับถักโซ่ขึ้นมาค่ะให้ถักโซ่ขึ้นมา20 โซ่ถ้าเพื่อนๆต้องการถักกระเป๋าไซส์ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ให้ถักเพิ่มช่วงลายละ4 โซ่นะคะถักมาได้ครบ20 โซ่แล้วขึ้นแถวที่1ให้เราถักโซ่1 ครั้งกลับมาถักซิงเกิลโครเชต์เริ่มต้นที่โซ่ที่2นะคะถักซิงเกิลโครเชต์โซ่ละ1 ครั้ง2 โซ่ต่อกันนะคะจากนั้นให้ถักโซ่2 ครั้งข้าม2 หลักถักซิงเกิลโครเชต์โซ่ละ1 ครั้ง2 โซ่ต่อกันค่ะต่อไปให้ทำซ้ำนะคะด้วยการถักโซ่2 ครั้งข้าม2 หลักถักซิงเกิลโครเชต์โซ่ละ1 ครั้ง2 โซ่ต่อกันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะต่อไปก็ทำซ้ำค่ะถักมาจนสุดแถวเราข้าม2 หลักมาก็จะสุดแถวโซ่พอดีนะคะต่อไปเราก็จะถักย้อนกลับนะคะฝั่งนี้เป็นการข้าม2 หลักไปเราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับในฝั่งตรงข้ามก็จะเริ่มถักจากโซ่แรกเลยนะคะซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งและหลักถัดมาซิงเกิลโครเชต์อีก1 ครั้งค่ะจากนั้นก็ถักย้อนกลับด้วยรูปแบบเดิมนะคะตอนนี้ถักมาจนใกล้สุดแถวแล้วถักโซ่2 ครั้งช่วงลายสุดท้ายนะคะต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมติดแถวบนโซ่ที่1ของหลักแรกนะคะต่อไปแถวที่2ถักซิงเกิลโครเชต์1 ครั้งนะคะและถักโซ่ขึ้นไป2 ครั้งความสูงจะเท่ากับดับเบิลโครเชต์นะคะ
หลักถัดไปถักดับเบิลโครเชต์1ครั้งจากนั้นถักโซ่2ครั้งข้าม2หลักไปถักดับเบิลโครเชต์ลงบนหลักของซิงเกิลโครเชต์ในแถวข้างล่างหลักละ1ครั้งต่อกัน2หลักจากนั้นถักโซ่2ครั้งข้าม2หลักไปถักซ้ำด้วยรูปแบบเดิมนะคะหลักดับเบิลโครเชต์ของเราถักให้ตรงกับหลักของซิงเกิลโครเชต์ในแถวข้างล่างนะคะถักซ้ำด้วยรูปแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวเลยค่ะแถวที่2มาจนครบรอบแถวแล้วนะคะการเชื่อมติดแถวให้เราแทงเข็มลงไปกลางโซ่ที่2ของหลักแรกเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะต่อไปแถวที่3ถักโซ่1ครั้งและถักซิงเกิลโครเชต์ลงที่หลักเดิมนะคะถักซิงเกิลโครเชต์1ครั้งในหลักถัดไปจากนั้นถักโซ่2ครั้งข้าม2หลักไปถักซิงเกิลโครเชต์ลงบนหลักของดับเบิลโครเชต์แถวข้างล่างนะคะถักลงไปหลักละ1ครั้งต่อกัน2หลักจากนั้นถักโซ่2ครั้งข้าม2หลักก็จะเป็นการถักซ้ำด้วยรูปแบบเดิมนะคะสังเกตดูการถักในแถวที่3จะถักคล้ายกับรูปแบบในแถวที่1นะคะมาจนครบรอบแถวแล้วก็ทำการเชื่อมติดแถวบนโซ่ที่1ของหลักแรกจากนั้นถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งแทนดับเบิลโครเชต์หลักแรกนะคะและไปถักดับเบิลโครเชต์ในหลักถัดไปค่ะจากนั้นถักโซ่2ครั้งข้าม2หลักและไปถักดับเบิลโครเชต์ลงบนหลักของซิงเกิลโครเชต์ในแถวข้างล่างนะคะเราจะสังเกตว่ารูปแบบการถักจะซ้ำกันกับรูปแบบการถักในแถวที่2นะคะ
ถักแถวที่ 3 มาจนใกล้จบแถวแล้ว การเชื่อมติดแถวก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มเชื่อมติดแถวที่โซ่ที่ 3 ของหลักแรก ก็จะเป็นการถักแถวของดับเบิลโครเชต์สลับกับซิงเกิลโครเชต์นั่นเองนะคะ ต่อไปแถวที่ 5 รูปแบบการถักก็จะเหมือนกับรูปแบบการถักในแถวที่ 3 เลยนะคะ ให้เราถักซ้ำด้วยรูปแบบนี้ขึ้นไปจนได้ขนาดความสูงตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อถักขึ้นมาได้สูงตามขนาดที่ต้องการแล้ว จากนั้นเราจะถักเก็บขอบกระเป๋าด้านบนด้วยการถักซิงเกิลโครเชต์วนไป 3 แถวนะคะ ตรงนี้เป็นช่องโซ่ 2 เราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไป 2 ครั้งค่ะ เมื่อเราถักซิงเกิลโครเชต์ได้ครบ 3 แถวแล้ว เราจะทำการถักสายคล้องคอที่ตำแหน่งด้านข้างของกระเป๋านะคะ ตรงนี้ให้ถักโซ่ 1 ครั้ง แล้วถักซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับนะคะ ถักย้อนกลับมา 2 ครั้ง ซึ่งตรงนี้จะขึ้นอยู่กับความหนาของสายกระเป๋าที่เราต้องการนะคะ ให้ถักสายกระเป๋าด้วยวิธีการถักซิงเกิลโครเชต์ไปกลับแบบนี้จนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อถักสายได้ความยาวตามที่ต้องการแล้ว เราก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ เกี่ยวปลายไหมลอดหัวโซ่สุดท้าย จากนั้นไล่ด้านสายให้ถูกต้อง และเย็บติดสายกระเป๋าอีกด้านเข้ากับตัวกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกระเป๋าถักโครเชต์ลายตาข่ายของเรานะคะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถถักตามกันได้นะคะ